ของเรานะคะเป็นในรูปแบบวันเดย์ทริปค่ะแล้วก็เราจะพาทุกท่านนะคะไปนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมค่ะแล้วก็พาทุกท่านไปพักผ่อนที่สวนสนปฏิพัฒน์และที่สำคัญนะคะการเดินทางของเราครั้งนี้จะเดินทางด้วยรถไฟค่ะเป็นรถไฟปรับอากาศด้วยนะคะขีดแอปเปิลเอ็มของเรานะคะออกมานำเสนอเพียงราคาแค่499 บาทแค่นั้นเองค่ะแต่กว่าจะเดินทางจริงนะคะวันที่1 กันยายนนี้นะคะเราก็ไปทำความรู้จักกับประวัติของแต่ละสถานที่กันก่อนดีกว่าค่ะไปกันเลยไปเลยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะตั้งอยู่ใกล้กรุงเทพมากเลยนะคะว่าแต่ด้านในมีอะไรน่าสนใจบ้างคะวัดปฐมเจดีย์องค์นี้นะคะถูกสร้างขึ้นโดยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ค่ะเป็นรูปแบบไทยเลยค่ะพระเจดีย์แบบไทยนะคะแล้วก็ครอบพระองค์พระสถูปเนี่ยค่ะองค์เดิมไว้ภายในนี้โดยเริ่มก่อสร้างนะคะเป็นวันศุกร์ที่26 มีนาคมค่ะปี2400ค่ะโอ้โหประวัติยาวนานมากเลยนะคะแต่ขนาดของอันนี้มีความกว้างทั้งหมด45 เซนติเมตรและความสูงถึง120 เมตรเลยนะคะค่ะงั้นเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่านะคะและเสร็จจากที่นี่เราจะพาไปที่ไหนต่อเราติดตามชมกันนะคะไปเลยตั้งอยู่ในอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไงล่ะโอ้นี่เราอยู่บนประจวบเลยเนี่ยใช่แล้วนอกจากหาดหัวสนบรรพัฒน์นะยังมีความเงียบสงบร่มรื่นและสามารถดูทิวทัศน์เป็นวงโค้งได้อย่างสวยงามอีกด้วยโอ้แล้วอย่างนี้น้ำจะลึกไหมนะแล้วที่นี่ใครเป็นคนดูแลล่ะน้ำไม่ลึกเลยเหมาะกับการเล่นน้ำมากๆและที่นี่เป็นที่ดูแลของทหารด้วยก็แต่ว่าหิวแล้วอ่ะอยากหาที่พักด้วยอ่ะนี่ไม่รู้หรอนอกจากหาดสวยแล้วยังมีร้านอาหารห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ร้านค้ามากมายเลยนะให้เราไปซื้อกินได้เลยงั้นอยากไปเล่นน้ำแล้วเนาะไปเล่นน้ำดีกว่าเนาะไปเลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะเป็นเพียงประวัติความเป็นมาของแต่ละสถานที่ที่เราจะพาทุกท่านออกทัวร์ในวันที่1 กันยายนนี้ค่ะค่ะแล้วพวกเราในนัก SBAC TOURISM นะคะขอจบรายการนำเสนอนำเที่ยวแต่เพียงเท่านี้ค่ะแต่ยังก่อนนะคะเพราะว่าเรามีภาพบรรยากาศในวันออกทัวร์จริงค่ะคือวันที่1 กันยายนนี้นะคะค่ะแล้วไปดูกันได้เลยค่ะไปเลย